แล้วในใต้ทะเลเนี่ยมีอะไรบ้างผมก็เลยวาดลงไปเทคนิคในการวาดนะครับใช้สีช็อคในการระบายแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันในการขูดเป็นรูปสัตว์เป็นรูปสัญลักษณ์ต่างๆก็ขอบคุณไฟฟ้านะครับที่ทำให้ผมจากที่เคยเป็นเด็กเล่นเกมอยู่ในบ้านก็กลายมาเป็นเด็กกิจกรรมแล้วก็เรียนไปด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมชื่อนายเอกลักษณ์สุวรรณภูมิครับชื่อเล่นชื่ออาร์ตเป็นเด็กไฟฟ้าปีที่2ครับผลงานนี้มีชื่อว่าดอกไม้ที่ซ่อนอยู่ในความมืดครับแรงบันดาลใจได้มาจากสังคมมักตัดสินคนด้วยความงดงามที่รูปลักษณ์ภายนอกมากกว่าจิตใจครับแต่ความเป็นจริงแล้วคนดำหรือคนไม่สวยอาจจะดูดีได้เหมือนดังดอกไม้ที่ซ่อนอยู่ในความมืดนะครับต้องขอบคุณไฟฟ้านะครับที่ทำให้ผมได้แสดงศักยภาพด้านการวาดรูปสื่อออกมาเป็นผลงานหลายผลงานต้องขอบคุณไฟฟ้าด้วยนะครับขอบคุณครับ